รื่องซักผ้าตัวนี้ฝามันแตกครับก็จะทำการเปลี่ยนฝาบนนะครับผมจะทำการเปลี่ยนชุดฝาบนครับดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวตรวจจับว่าเครื่องทำงานเสร็จหรือยังทีนี้ก็เป็น LDR ทำการตรวจจับว่าเครื่องทำงานเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วก็ให้ทำการรีเซ็ตเพื่อหยอดเหรียญซักในรอบต่อไปอันนี้เป็นปุ่ม power อันนี้เป็นปุ่ม start เพื่อจะไม่ผิดพลาดผมจะมัดไว้ก่อนครับผมจะทำปมไว้เป็นปุ่ม power นะครับส่วนปุ่มที่ไม่ได้ทำปมก็จะเป็นปุ่ม start เวลาบัดกีด้านใดก็ได้เพราะว่าใช้รีเลย์เป็นสะพานไฟครับในการเชื่อมต่อ2จุดนี้เข้าหากันส่วนด้านหลังอีก4ตัวนี่ก็คือสายไฟที่จ้ำจากไฟ AC เข้าไปที่บอร์ดควบคุมหยอดเหรียญยางเพชรเชอร์ออกก่อนแย่ลงไปจากนั้นก็เอาแผงฝาบนทั้งชุดมาใส่ได้เลยครับ
นี่ก็เป็นสายของหยอดเหรียญจากนั้นก็พายสายเข้าไปครับไม่ต้องคำนึงถึงขั้วครับจากนั้นเหรียญลองมาหยอดดูครับจะได้ครับการเปลี่ยนชุดฝาบนเสร็จสิ้นสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ